สวัสดีครับวันนี้เราก็ลองมาคุยกันถึงเรื่องโรคประจำตัวบ้างดีกว่าเพราะว่ามีหลายคนก็คงจะสงสัยว่าอะไรคือโรคประจำตัวบางคนว่าโรคที่เป็นแล้วหายแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นโรคประจำตัวไหมนะฮะเช่นสมมุติว่าเราเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษรักษาเสร็จแล้วตอนนี้ไทรอยด์ก็ไม่เป็นพิษแล้วนี่มันเป็นโรคประจำตัวหรือเปล่านะบางคนบอกว่าเบาหวานเราคุมได้แล้วเบาหวานถือเป็นโรคประจำตัวไหมอืม หรือบางคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเรารักษาหายแล้วมันก็ไม่ควรจะเป็นโรคประจำตัวแต่มันมีคนบอกว่ามันก็เป็นโรคประจำตัวได้นะถ้าเราหายแล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าหวัดเรารักษาหายแล้วอะมันเป็นโรคประจำตัวได้ไหมมันต่างยังไงกับแบบไทรอยด์เป็นพิษแล้วรักษาเสร็จปุ๊บไทรอยด์หายเป็นพิษแล้วมันถือว่าไม่เป็นโรคประจำตัวหรือมันเป็นโรคประจำตัวแล้วเรางงบางทีเวลาไปหาหมอเสร็จหมอถามว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าก็บอกว่าไม่มีก็ถามไปถามมาตอนนี้กินยาอะไรอยู่บ้างโอ้โฮยาเบาหวานความดันไขมันเต็มไปหมดเลย นะตกลงว่าไอ้ที่พูดมานี่คือไม่มีโรคประจำตัวจริงๆเหรอนะครับแล้วเราทำไมไปหาหมอต้องบอกว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรด้วยไม่บอกได้ไหมหรือที่น่าสงสัยไปกว่านั้นอีกเช่นถ้าเกิดว่าเราจะดูข่าวเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีคนที่อยู่ๆเสียชีวิตอยู่ๆก็ป่วยขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะครับแล้วเราก็สงสัยว่าเออทำไมคนพวกเนี้ยดูแข็งแรงดีตลอดเวลาทำไมอยู่ๆวันหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นมาเขาไปเลยทันทีนะครับถ้าเราลองไปดูหลายๆครั้งเนี่ยก็จะเห็นว่าคนพวกเนี้ยบางทีก็มีโรคอะไรสักอย่างอยู่แล้วแต่เขาอาจจะไม่รู้ตัวเพราะว่าไม่ได้ไปตรวจหรือบางทีก็ไม่คิดว่ามันคือโรคประจำตัวด้วยก็เลยไม่พูดนะบางทีครอบครัวก็ยังไม่รู้ว่าคนในครอบครัวเนี่ยมีปัญหาอะไรทางด้านร่างกายอยู่บ้างหรือสุขภาพก็คือสรุปว่าไปหาหมอก็จะบอกหมอว่า เนี่ยเขาก็แข็งแรงดีไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่ทำไมมันเป็นขนาดนี้ทำไมป่วยแล้วโอ้เชื้อลงปอดหนักขนาดนี้ขนาดครอบครัวยังลืมไปเลยว่าตกลงอ้าวลูกตัวเองนี่เป็นเบาหวานนะใช่ไหมครับอย่างงี้แหละดังนั้นเราก็อาจจะเกิดจากความที่เราไม่รู้ว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรบ้างเราอาจจะไม่บอกเราอาจจะไม่คิดว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันจำเป็นต้องบอกนะวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ นี่เลยเดี๋ยวเราลองดูว่ามีใครเจอประสบการณ์อย่างงี้บ้างเพราะว่าผมเชื่อเลยถ้าเกิดว่าเราทำงานทางด้านสาธารณสุขหรือเกี่ยวข้องกับการแพทย์เนี่ยคงต้องเจอแน่นอนคนไข้มาถึงแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่เคยมีโรคประจำตัวอะไรเลยนะถามไปถามมาสรุปว่ามีเยอะแยะเลยนะครับหรือบางทีไปหาหมอก็บอกหมอว่าหมอถามมีโรคประจำตัวอะไรไหมไม่มีไม่มีแต่ยาเต็มเลยเนาะอืมที่ไทยฝนตกหนักมากเนาะ อาปกติที่ไทยก็เริ่มฝนตกที่อเมริกาตอนนี้ไม่เห็นตกเลยมีแต่ร้อนกับร้อนนะครับคุณเพียวถามว่าเคยถามคนไข้ว่ามีโรคประจำตัวไหมตอบไม่มีแล้วยาที่ทานประจำมีไหมอ๋อยาเบาหวานความดันเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะก็เป็นการเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเนาะถ้าเราไม่บอกหมอบางทีทำให้การดูแลรักษามันแตกต่างกันไปเยอะเลยนะอย่างเช่นสมมุติว่าเราเป็นเบาหวานอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้บอกหมอเนาะหมอให้ยาอะไรไปสักอย่างหนึ่งก็อาจจะไม่คิดว่าเฮ้ยมันคงเป็นโรคธรรมดาๆนี่แหละเราไม่ต้องสนใจมากก็ได้มันไม่ได้หนักหรอก แต่ถ้าเกิดคนเป็นเบาหวานเนี่ยแล้วหมอรู้เนี่ยหมอก็จะคิดในหัวแล้วอ้อไอ้คนนี้มีภูมิต้านทานที่มันบกพร่องสู้คนอื่นเขาไม่ได้น้ำตาลที่มันสูงก็จะทำให้มันป่วยหนักกว่าคนธรรมดาได้เราอาจจะต้องนัดมาตรวจเพิ่มเติมนิดหนึ่งเพื่อว่าแน่ใจว่าโรคที่เขาเป็นเนี่ยมันดีขึ้นไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็ไม่ดีขึ้นนะถ้าเกิดหมอไม่รู้แล้วก็เฮ้ยเพราะว่าคนไข้ไม่ยอมบอกนะเราถามแล้วคนไข้ไม่ยอมบอกคือความผิดใครความผิดคนไข้นะไม่ใช่ความผิดหมอนะหมอถามแล้วไม่บอกเองบอกไม่เป็นนะบางทีจงใจปกปิดเสียด้วยนะคือคุยไปคุยมาสรุปว่า รักษาแล้วมันไม่ดีขึ้นแล้วก็ถึงชีวิตขึ้นมาหรือว่าป่วยหนักลงไอซียูอย่างงี้ก็เป็นข่าวขึ้นทุกทีเลยนะครับดังนั้นบางทีเราจะเห็นหลายๆครั้งที่เวลามีข่าวอะไรเข้ามาสักอย่างนะครับก็จะโทษก่อนเลยเฮ้ยไปหาหมอแล้วทำไมมันถึงไม่ดีขึ้นทำไมหมอวินิจฉัยไม่ได้ทำไมวินิจฉัยช้าวินิจฉัยผิดหลายครั้งนะมันไม่ได้เกิดจากที่หมอวินิจฉัยผิดพลาดอะไรหรอกมันเกิดจากการที่สื่อสารไม่ครบเราให้ข้อมูลหมอไม่ครบว่าเรามีปัญหาอะไรตั้งแต่แรกนะครับ บางทีเนี่ยสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเราอยู่ๆเกิดไปตรวจแล้วเรามีผื่นเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็บอกไม่ได้ทำอะไรเลยนี่แต่คุยไปคุยมาอ้าวจริงๆเราไปกินยาตัวหนึ่งมาเราไปศัลยกรรมสักที่หนึ่งมาแล้วเราใช้ยาสักอย่างมาแล้วเราแบบอ้าวจริงๆสรุปแพ้ยาเว้ยเฮ้ยแต่ตอนมาหาหมอนี่ไม่เคยบอกประวัติเรื่องพวกนี้มาก่อนนะไปทำอะไรมาก่อนไหม
มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าไม่มีไม่เคยทำไม่เคยผ่าตัดไม่เคยศัลยกรรมใดทั้งสิ้นยาก็ไม่เคยกินอะไรมาก่อนเลยเกิดมาในชีวิตนี้ไม่มีอะไรเจ็บป่วยสรุปไปทราบไปทราบมาอ้าวไปกินยาฆ่าเชื้อมานี่หว่านะครับนี่แหละเจอแบบนี้เยอะคนไข้จะตอบพยาบาลไว้ก่อนว่าไม่มีอืมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องโรคประจำตัวเนาะคิคุชิเป็นโรคประจำตัวไหมเป็นครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมีผลต่อการรักษาของแพทย์เนี่ยจะเป็นโรคติดเชื้อเนี่ยไม่ใช่โรคประจำตัวยกเว้นว่าโรคติดเชื้อนั้นมันจะไม่หายนะเช่น HIV เนี่ยไม่มีทางหายหรือถ้าเป็นไวรัสตับอักเสบ B ถ้าเราเป็นแล้วมันหายแล้วนะโอเคถือว่าไม่ใช่โรคประจำตัวอะไรแต่มันจะมีไวรัส B ที่มันไม่หายคือมันจะอยู่กับเราเนี่ยไปตลอดชีวิตนี่แหละต่อให้เรากินยามันก็ยังไม่หายไปไหนนะครับพวกนี้ก็คือเป็นโรคประจำตัว แต่คนที่แบบอยู่ๆเนี่ยเราเป็นไวรัสตับอักเสบบีนะวันหนึ่งเนี่ยเราตัวเหลืองตาเหลืองขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นมันก็หายเลยหายตัวเหลืองตาเหลืองหมอไปตรวจแล้วก็ภูมิเราขึ้นเรียบร้อยแล้วอันเนี้ยคือไม่ใช่โรคประจำตัวแล้วหายแล้วนะครับงั้นส่วนใหญ่โรคติดเชื้อเนี่ยนะมันจะไม่ใช่โรคประจำตัวยกเว้นว่ามันไม่หายนะครับโรคจิตเวชเป็นโรคประจำตัวครับใช่โรค Panic โรควิตกกังวลโรคเครียดโรคซึมเศร้าต่างๆพวกเนี้ยที่เราต้องกินยาเนี่ยถือเป็นโรคประจำตัวเสมอนะฮะ ต้องบอกหมอเขานะไม่งั้นรักษาแล้วเกิดเขาให้ยาที่มันไม่มีผลต่อยาที่เรากินอยู่นี่ก็แย่ได้นะครับขอบคุณคุณมินตรานะครับที่ส่งของมาให้คุณพริมนะฮะแล้วก็หลายๆคนที่ส่งมาให้เนาะโปรตีนพืช7ชนิดจากถั่วที่ขายกันมันดีจริงหรือเปล่าก็ไม่ได้ดีไปกว่าโปรตีนธรรมดานี่แหละครับนะ โปรตีนที่ดีที่สุดแล้วก็ดูดซึมได้เร็วที่สุดคือโปรตีนจากสัตว์นะครับปัจจุบันเนี่ยผมเห็นว่ามันมีหมอบางคนเนี่ยออกมาแล้วก็บอกว่าเรากินแต่พืชอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วเราได้โปรตีนเพียงพอเราได้กรดอะมิโนจำเป็นครบทุกอย่างแล้วก็ต้องบอกว่ามันถูกแค่ครึ่งหนึ่งหรืออาจจะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับประการแรกก็คือโปรตีนจากพืชเนี่ยเป็นโปรตีนที่ดูดซึมได้ยากกว่าโปรตีนจากสัตว์ดังนั้นถ้าคุณจะกินเข้าไปให้ได้โปรตีนเท่ากับสัตว์เนี่ยก็ต้องกินปริมาณที่มากกว่าส่วนมากกว่าเท่าไหร่ก็ไม่มีคนตอบได้ครับเพราะมันขึ้นอยู่กับ พืชที่คุณกินนะครับบางชนิดก็อาจจะต้องกินให้มันเยอะมากกว่าโปรตีนจากสัตว์ประมาณ5-6เท่าเลยทีเดียวนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือที่บอกว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยมีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง9อย่างมันไม่ใช่อยู่ในพืชชนิดเดียวครับมันต้องเป็นพืชที่หลากหลายดังนั้นคุณต้องกินพืชให้มันครบทุกอย่างแล้วสมมุติว่ามันจะมีกรดอะมิโนบางตัวที่เจอยากๆเนี่ยเช่นกลุ่มกรดอะมิโนที่มันมีกิ่งก้าน branch chain amino acid อย่างเงี้ยนะฮะมันไม่ได้มีเจอกันได้ง่ายๆนะ มันก็แปลว่าโอเคคุณอาจจะวิเคราะห์พืชอันหนึ่งขึ้นมา มันมีกรดอะมิโนอยู่นั่นแหละเป็น branch chain amino acid จริงๆ แต่มันมีเปอร์เซ็นต์แบบน้อยมากๆเลย ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากอย่างเงี้ยต่อให้คุณกินเข้าไปเยอะยังไงโอเคคุณถามว่าคุณได้กรดอะมิโนจำเป็นตัวนั้นไหมคำตอบก็คือได้ตรงตามที่หมอคนนั้นเขาพูดเป๊ะเลยแต่ปริมาณมันน้อยเกินไปนะครับน้อยเกินกว่าที่เราจะสามารถมาบอกได้ว่าเรากินผักแค่นั้นน่ะมันเพียงพอนะครับก็ต้องกินเพิ่มเข้าไปอีกถ้าถามผมนะผมคิดว่าเราควรจะต้องกินโปรตีนที่มันหลากหลายนะครับก็คือเราจะต้องกินจากพืชจากสัตว์รวมๆกันถึงจะถือว่าครบเซตนะครับถ้าเรากินจากตัวพืชอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยครบเท่าไรนะครับอืมเมืองไทย20:0515นาทีที่นี่ก็นี่เลย9โมงเช้านะครับ ภูมิแพ้เป็นโรคประจำตัวครับ SLE ก็เป็นโรคประจำตัวเช่นกันนะครับยาคุณมีผลต่อก้อนเนื้อที่เต้านมหรือเปล่าขึ้นอยู่กับเป็นก้อนอะไรครับมันอาจจะมีได้นะครับชี้เป้าจากเรียนในช่องนี้ได้ไหมครับได้ครับสามารถตามไปได้เลยอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยเวลาที่ผมโพสต์อย่างคลิปของคุณอ๋อมอัครพันธ์เนี่ยก็จะมีคนที่คิดเรื่องของวัคซีนเนาะว่ามันเกิดจากวัคซีนแน่เลยมีหมอคนหนึ่งเนี่ยออกมาบอกว่าวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากวัคซีนนะครับแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวัคซีนอยู่แล้วนะครับ แต่คนพวกนี้เขาก็จะไม่ค่อยเชื่อเนาะเพราะว่าคนพวกนี้เขาหูเบานะครับก็จะมีอะไรก็จะพยายามบอกว่ามันเป็นจากวัคซีนหาตัวไรโทษให้ได้นะครับแต่วัคซีนเนี่ยมันฉีดเสร็จปุ๊บมันหายไปจากร่างกายตั้งแต่2อาทิตย์แรกแล้วครับเนาะสิ่งที่เหลืออยู่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วมันก็ไม่มีกลไกไหนทำให้มันเกิดตัวนี้ขึ้นมาได้อีกอย่างกลไกการเกิด
มะเร็งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าฉีดปุ๊บแล้วก็ต้องเกิดทันทีนะมันใช้เวลาโน่นหลายปีอะนะครับคนส่วนใหญ่ที่เป็นมะเร็งอย่างของคุณอ๋อมเนี่ยแสดงว่าน่าจะมีมะเร็งชนิดนั้นซ่อนอยู่ในร่างกายมานานมากแล้วก่อนที่มันจะแสดงอาการเนี่ยมันไม่แสดงอาการนะครับแล้วมันไม่แสดงอาการพวกนี้มันอยู่ในร่างกายเราได้เป็นปีอะนะครับดังนั้นอยู่ๆจะบอกว่าเอ๊ะมันเกิดจากตัววัคซีนนี้ก็คงจะไม่ถูกต้องเนาะที่สำคัญในโลกเราเนี่ยมันจะมีเว็บไซต์อันหนึ่งซึ่งคนต่อต้านวัคซีนเนี่ยชอบอ้างอิงมากๆเลยก็คือ VAERS นะครับเป็นของอเมริกาเนี่ยมันจะมีที่ให้รายงานผลผิดปกติที่เกิดจากวัคซีนได้ทั้งหมดนะแล้วที่เรารู้ว่าวัคซีน mRNA เนี่ยมันทำให้เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบได้ก็เพราะว่าเว็บไซต์นี้นะครับแต่พอเราเว็บไซต์เนี่ยมันจะตรวจจับสัญญาณทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกใบนี้ที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนใช่ไหมพอจับมาได้เสร็จปุ๊บก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อว่ามันเกี่ยวกันจริงไหมปรากฏว่าเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเนี่ยเกี่ยวจริงหลังจากเกี่ยวจริงเสร็จปุ๊บก็ต้องไปดูว่าโอกาสการเกิดมันมากน้อยแค่ไหนปรากฏว่าโอกาสการเกิดมันน้อยมากๆเลยนะครับ น้อยมากดังนั้นแปลว่ามันก็ปลอดภัยที่จะใช้มันต่อไปคนที่เป็นก็ไปตรวจอีกทีที่ว่าตกลงแล้วมันเป็นปัญหาระยะยาวไหมปรากฏว่าไม่เป็นครับมันเป็นระยะสั้นหายแล้วหายเลยแล้วก็หายเป็นปกติเสียด้วยนะครับซึ่งแตกต่างจากที่คนพยายามต่อต้านวัคซีนเขาพูดเนาะทีนี้ไอ้เว็บไซต์กันเดียวกันนี่แหละที่คนต่อต้านวัคซีนก็ชอบไปดูว่าเฮ้ยเห็นไหมมันมีอันนั้นเกี่ยวข้องนี้เกี่ยวข้องจริงแปลว่าวัคซีนเนี่ยมันมีปัญหามันก็รายงานไปที่เว็บไซต์นี้ ดังนั้นแปลว่าอะไรรู้ไหมคุณจะเลือกที่รักภักที่ชังไม่ได้ถ้าเกิดคุณเอาเว็บไซต์ตัวนี้มาเป็นตัวอย่างในการต่อต้านวัคซีนว่ามันเกิดนั่นเกิดนี่ขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องดูสิว่าในเว็บไซต์เนี้ยมันรายงานมะเร็งหัวใจไว้เพิ่มขึ้นกว่าปกติเปล่าลองไปหาสิไม่มีครับไม่มีเว็บไซต์นี้ไม่ได้รายงานตัวนี้มากกว่าปกติดังนั้นคุณจะมาโยงให้มันเป็นแบบนี้ก็คงจะถือว่ามั่วนะครับมั่วชัดๆนะครับแล้วคนต่อต้านวัคซีนหลายคนเขาก็จะทำไปทำไมคำถามทำไปทำไม ได้แสงได้อะไรเข้ามาในร่างกายเหรอก็ใช่ครับแล้วสุดท้ายก็จะพ่วงด้วยการขายของขายอะไรขายน้ำยาล้างพิษขายคลอรีนไดออกไซด์ CDS ขายสมุนไพรขายคอร์สล้างพิษนะเชิญชวนมาใช้กัญชากัญชงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแพตเทิร์นเดียวกันหมดเลยนะครับไล่ของพวกนี้บอกไว้เลยนะครับว่าในทางการแพทย์เนี่ยเราไม่เชื่อสักอย่างอีกอย่างหนึ่งประกันก็ไม่จ่ายท่านด้วยท่านไปซื้อ CDS ท่านเป็นอะไรตายมาก็เรื่องของท่านนะเป็นคนไปซื้อเองใช่ไหมฮะเขาก็ไม่ได้ดูแลอะไรให้นะครับยกตัวอย่างเช่นประกันเนี่ยอาจจะไม่จ่ายถ้าท่านไปฆ่าตัวตายมาเห็นไหมท่านไปฆ่าตัวตายท่านทำร้ายตัวเองไม่จ่ายนะนี่ก็เหมือนกันถ้าไปซื้อ CDS มากินเข้าไปแล้วมีปัญหาประกันก็ไม่จ่ายนะกินกัญชากินเองแล้วมันมีปัญหาขึ้นมาโรคจิตกำเริบก็ไม่จ่ายนะอานั่นแหละคุณอามสามารถชี้ช่องได้จากที่นี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็ตามไปถล่มแต่เดี๋ยวเราดูก่อนถ้าเกิดว่ามันน่ารำคาญเราก็บล็อกทิ้งไปเลยนะครับไปหาหมอที่เป็นบ้านหมุนล่าสุดหมอถามว่ามีโรคประจำตัวไหมตอบเป็นภูมิแพ้เอาจริงไม่แน่ใจภูมิแพ้เป็นโรคประจำตัวไหมเป็นครับถามว่าเป็นโรคหัวใจเบาหวานความดันตอบไม่แต่ความดันต่ำเป็นปกติความดันต่ำไม่ใช่โรคประจำตัวนะผมเคยทำคลิปไปแล้วความดันต่ำไม่มีจริง แล้วมันก็ไม่ใช่โรคประจำตัวด้วยนะครับความดันต่ำที่จะถือเป็นโรคเนี่ยมันไม่ใช่โรคประจำตัวมันคือความดันต่ำที่เกิดจากการติดเชื้อไม่สบายหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะแล้วหมอจำเป็นจะต้องให้ยาเพิ่มความดันโลหิตหรือว่าให้น้ำเกลือเข้าไปเพื่อเพิ่มความดันโลหิตถ้าอย่างนั้นน่ะถือว่าเป็นความดันต่ำที่แท้จริงแล้วก็ถือเป็นโรคเฉพาะเวลานั้นไม่ใช่เป็นโรคประจำตัวนะครับถ้าบอกว่าไปหาหมอทีไรแล้ววัดความดันออกมาได้โอ้โฮ80-40หมอเขาบอกว่าโอ๊ยอย่างงี้ต้องอยู่โรงพยาบาลแล้วนะครับแต่คุณเดินไปมาได้ปกติ แล้วทุกครั้งไปวัดมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นโรคประจำตัวไหมไม่ถือครับไม่ใช่โรคประจำตัวขอบคุณคุณนิกินะครับที่สนับสนุนมานะครับเป็นคนแรกที่ได้บอลลูนลูกโป่งจากผมในวันนี้นะครับเส้นประสาทอักเสบจะหายไหมต้องถามคุณหมอที่รักษาครับบางคนก็หายบางคนก็ไม่หายนะครับที่ไม่หายก็ยกตัวอย่างเช่นเส้นประสาทอักเสบที่เกิดจากเบาหวานนะมือชาเท้าชาบางคนก็เจ็บด้วยนะครับพวกเนี้ยไม่หายนะ ไขมันในเส้นเลือดความดันสูงไป3ปีแขนขวาอ่อนแรงรักษายังไงครับรักษาตามรักษาตามอาการเลยครับความดันสูงให้ยาลดความดันไขมันในเลือดสูงให้ยาลดไขมันนะครับ
แขนขาอ่อนแรงอันนั้นต้องรอเวลาเท่านั้นเองระหว่างว่ามันจะดีขึ้นนะครับอันนี้แสดงว่าเป็นเส้นเลือดสมองมันตีบไปแล้วก็อาจจะเป็นจะต้องกินแอสไพรินนะที่เหลือคือการกายภาพเราไม่มียาอะไรที่ไปเร่งทำให้มันหายอ่อนแรงนะไม่มียาอะไรในการรักษาให้ไขมันความดันมันหายไปเลยเป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นโรคประจำตัวที่เราต้องรักษาไปตลอดชีวิตแขนขาอ่อนแรงถ้าเป็น stroke ถือเป็นโรคประจำตัวถึงแม้ว่าเราจะรักษามันหายแล้วก็ตามนะครับถึงแม้ว่าอาการอ่อนแรงในบางคนจะหายไปแล้วแต่เราก็ยังถือว่ามันเป็นโรคประจำตัวอยู่ดีนั่นนะครับอืม เบาหวานมีน้ำตาลสะสมไม่เคยถึง7จำเป็นต้องใช้อินซูลินไหมครับถ้าไม่เคยถ้าไม่เคยใช้มันมาก่อนก็ไม่จำเป็นต้องใช้ครับอันนั้นถือว่าใช้ยากินได้นะครับเป็น hyperventilation แต่เป็นล่าสุดเมื่อ7ที่ปีที่แล้วแบบนี้ถือเป็นโรคประจำตัวไหมใช่ครับถือเป็นโรคประจำตัวเพราะมีโอกาสจะเป็นซ้ำได้อีกนะครับอืมขอบคุณกุหลาบจากคุณลิดดาอ่านไม่ออกเหมือนกันจักรพลครับขอบคุณมากครับที่ส่งมาเนาะ PAC กับ PVC อันตรายแค่ไหนขึ้นอยู่กับปริมาณที่มีในแต่ละวันถ้ามีเยอะก็อันตรายครับเพราะมันจะสามารถทำให้กล้ามเนื้อหัวใจมันทำงานไม่ได้นะครับสงสัยไปฟังคลิปผมครับเคยทำคลิปไปแล้วว่าเมื่อไหร่เราถึงต้องรักษา PAC PVC เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จำเป็นจะต้องรักษานะครับเซลล์สมองน้อยวนเวียนโทษทุกอย่างว่ามาจากวัคซีนใช่ครับก็ถ้าทุกคนที่แบบโทษทุกอย่างว่ามาจากวัคซีนอันนี้ก็ผิดแล้วแหละเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์บ้างเล็กน้อยเนี่ยเราก็จะต้องรู้สึกว่าการที่จะพิสูจน์อะไรสักอย่างจากวิทยาศาสตร์ต้องไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมันมีอันนี้แล้วต้องมีอันนี้ตามมาอันนี้เราบางคนจะบอกว่า temporality ไม่ใช่สิ่งที่พิสูจน์ causality หมายความว่าถ้าเราเพิ่งไปเจอสิ่งหนึ่งมาแล้วเราจะบอกว่าสิ่งนั้นทำให้เกิดปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันเนี้ย มันอาจจะผิดนะครับตัวอย่างคลาสสิกที่สุดในโลกที่สอนในนักเรียนแพทย์ของต่างประเทศเนี่ยก็จะบอกว่าคุณรู้ไหมว่าเวลาที่หน้าร้อนเนี่ยเขามีการขายไอติมที่สระว่ายน้ำหรือตามทะเลนะครับเขาพบว่าหลังจากที่ยอดขายไอติมเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีอัตราการจมน้ำที่สูงขึ้นแล้วเราก็มีคนสรุปได้ว่าการกินไอติมทำให้จมน้ำซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับ เหตุผลจริงๆก็คือความร้อนทำให้คนว่ายน้ำเพิ่มขึ้นคนว่ายน้ำเพิ่มขึ้นอัตราการจมน้ำก็ต้องเยอะขึ้นนะครับดังนั้นปัญหาจริงๆคือความร้อนไม่ใช่ไอติมครับนะนี่คือตัวอย่างคลาสสิกเลยที่บอกว่าการไปฉีดวัคซีนเพิ่งจะฉีดมาเสร็จปุ๊บแล้วคุณเป็นโรคนี้ทันทีโทษวัคซีนอันนี้คือต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเป็นระดับอาจารย์แพทย์พูดเนี่ยนะกลับไปเรียนใหม่เถอะครับไม่ถูกต้องแล้วนะแต่ก็แน่นอนมันก็จะมีคนหนึ่งมาจะคอยดีเฟนต์ให้ซึ่งเป็นหมอภูมิคุ้มกันคนหนึ่งนะฮะ ที่เอ่อน่าจะรู้เรื่องภูมิคุ้มกันเยอะพอสมควรนะแต่ว่าเสียดายไปผิดทางเนาะอืมพวกเนี้ยก็จะเจอแบบนี้ได้นะครับอันนี้อะไรนะโรคประจำเยอะตัวเยอะแต่เหมือนพยาบาลคัดกรองมักจะสนใจเฉพาะเบาหวานความดันไขมันเราก็บอกไปก็ได้ครับหรือบางทีถ้าเราบอกแล้วมันเยอะนักหนาก็เขียนแล้วก็ยื่นให้ไปเลยนะจบเรื่อง ถ้าหากไวรัสบีเป็นโรคประจำตัวใช่ครับเพราะว่ามันไม่หายฮะอย่างที่บอกครับโรคประจำตัวเนี่ยคือโรคอะไรที่มันต้องต้องรักษากันยาวเช่นถ้าโรคทางจิตใจโอเคมันควบคุมได้แล้วมันเป็นอีกได้ไหมได้เบาหวานมันหายขาดได้ไหมมันบางคนหายขาดได้แต่มันก็เป็นอยู่ได้ดังนั้นเราต้องบอกเสมอนะครับโรคพันธุกรรมเท้าแสนปมเป็นโรคประจำตัวไหมครับเป็นครับ คือโรคประจำตัวเนี่ยมันมีความสำคัญตรงที่ถ้าหมอเขารู้นะเขาอาจจะใช้ในการพิจารณารักษาอะไรสักอย่างของเราเช่นถ้าเป็นเท้าแสนปมคุณก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งบางอย่างได้ถ้าหมอเขาไม่รู้เลยอยู่ๆมะเร็งมันเพิ่มมาจากไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยคุณก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่เห็นมีโรคประจำตัวทำไมอยู่ๆเป็นมะเร็งตรงนี้ได้ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดปกติอาหารก็กินดีออกกำลังกายก็ออกนะเครียดก็ไม่เครียดแต่ลืมไปว่าโรคประจำตัวของเรามันทำให้เกิดมะเร็งบางอย่างได้แฮะ ถ้าคุณไม่บอกหมอก็แบบหมอก็งงได้นะบางทีมันไม่มีแสดงอาการออกมาข้างนอกก็ทำให้หมอเขาพลาดไปได้เหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะเจอนะเป็นหมอก็มีหน้าที่รู้สิว่าเราเป็นอะไรมาไม่บอกก็ต้องรู้ไม่บอกก็ต้องรู้แต่หมอก็มีพลาดได้เหมือนกันดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดคุณไม่บอกแล้วหมอพลาดความเสียหายตกอยู่ที่คุณไม่ใช่หมอนะครับไมเกรนเป็นโรคประจำตัวหรือเปล่าใช่ครับไมเกรนเป็นโรคประจำตัว
โดยเฉพาะถ้าเกิดมันเป็นแล้วมันเป็นบ่อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบเฮ้ยสักปี2ปีมีไมเกรนสักครั้งหนึ่งอย่างนั้นไม่ใช่โรคประจำตัวแล้วคุณแค่บอกว่าคุณเคยมีอาการปวดไมเกรนมาเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าโอ้มีประจำเดือนทีไรไมเกรนขึ้นทุกทีปวดต้นปวดนี่ทุกทีอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นปัญหาจากโรคประจำตัวนะครับมะเร็งรักษาหายแล้ว10 ปีไม่มียาต้องกินต้องตรวจตามทุกปีเป็นโรคประจำตัวไหมครับเป็นครับอืมมะเร็งถือว่าเป็นโรคประจำตัวเสมอนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีการตรวจติดตาม อะไรก็แล้วแต่ที่ตรวจติดตามสามารถเปลี่ยนแปลงการคิดวิเคราะห์ของหมอได้เนี่ยมันต้องบอกเสมอถ้าเราไม่แน่ใจให้บอกไปก่อนนะถ้าคุณไม่รู้มันคืออะไรกันแน่เราเป็นนี่ใช่โรคประจำตัวไม่ใช่โรคประจำตัวหมอถามอะไรไม่แน่ใจบอกไว้ก่อนแล้วกันผิดไม่เป็นไรครับหมอก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคนที่ทานข้าววันละ2 จานเพราะกลัวหิวฮะทานเยอะเป็นสาเหตุที่อีกส่วนทำให้คอเลสเตอรอลอะไรนะสูงมากกว่าปกติหรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับ ไม่น่าใช่ ข้าวเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คอเลสเตอรอลคุณสูงขึ้นมาได้หรอกครับ แต่ว่าคุณต้องกินอย่างอื่นเข้าไปด้วยนี่แหละมันถึงจะมีปัญหานะครับเนื้องอกในปอดในตับเป็นโรคประจำตัวไหมเป็นครับจอประสาทตาเป็นรูนั่นก็เป็นโรคประจำตัวเหมือนกันแล้วที่สำคัญคือต้องจดชื่อภาษาอังกฤษทางการแพทย์ไว้นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดคุณไปพูดกับหมอที่ไม่ใช่หมอเฉพาะทางอย่างถามผมเนี่ยจอประสาทตาเป็นรูผมยังไม่รู้เป็นโรคอะไรแต่ถ้าบอกชื่อผมมาเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยผมจะทราบได้นะครับว่าเป็นโรคอะไรได้บ้างนะครับ ยังไม่เคยฉีดวัคซีนแต่มาเสพ B เลยตอนนี้3-4ต้องฉีดอยู่ไหมควรฉีดครับถ้าฉีดได้นะเคยเป็นมะเร็งจริงๆอยากแจ้งให้บุคลากรทางการแพทย์ด้วยว่าเคยได้รับเคมีบำบัดชื่อยาอะไรมีฉายแสงด้วยถ้ายิ่งรู้เยอะนี่ยิ่งดีเช่นเราเป็นไวรัสตับอักเสบ B อยู่เรากินยาตัวไหนอยู่นะครับรักษาหายหรือยังแบบเนี้ยถึงจะเรียกว่าโอเคนะครับ หรืออ่าถ้ารู้มากไปกว่านั้น เช่นเราเป็น HIV เรากินยาตัวนี้อยู่นะครับแต่ก่อนเราเคยกินยาอีกตัวหนึ่งเกิดผลข้างเคียงยังไงบ้างอันเนี้ยถ้าเรารู้เยอะก็จะดีนะครับยิ่งรู้มากเท่าไรยิ่งให้ข้อมูลหมอได้มากเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับแต่หมอเขาจะเป็นคนพิจารณาเองว่าโอเคคุณพอแค่นี้แล้วไม่ต้องบอกเพิ่มแล้วเพราะว่ามันได้ประโยชน์เพียงพอแล้วนะครับบางคนก็บอกไม่ได้ต้องบอกให้หมดหมอบอกว่าต้องบอกก็ให้หมดบอกเสร็จปุ๊บมันเสียเวลาเขาครับหมอก็จะถามเองนะอยากรู้แค่เนี้ยอย่างของคุณอาร์มนะบอกว่าเฮ้ยเป็น CP โอเค Cerebral Palsy เราอยากรู้แค่เนี้ยเราไม่อยากรู้หรอกว่าปวดหลังปวดบ่าปวดทุกอย่างนะครับเคยมีข้อมันอักเสบมาก่อนนะคือไม่ได้ต้องการรู้ขนาดนั้นเราต้องการรู้แค่นี้มันเพียงพอแล้วสำหรับการรักษาโอเคถ้างั้นก็แค่นั้นก็จบนะครับเราไม่ต้องบอกให้หมดทุกอย่างนะถ้าเคยเป็นมะเร็งอยากให้แจ้งบุคลากรอันนี้โอเคดีแล้ว เป็นคนกินน้อยอยากอ้วนก็ไปดูคลิปนะครับเคยถามผมไปแล้วเมื่อวานนะผมตอบไปแล้วนะว่าผมทำคลิปไปแล้วให้ไปดูเป็นกุ้งยิงถ้าสะอาดเอาเข็มมาจิ้มแล้วไล่หนองออกได้หรือเปล่าถ้าคุณมั่นใจว่าเข็มของคุณสะอาดจริงก็ได้นะครับอืมแต่ส่วนตัวผมจะไม่เคยมั่นใจว่าเข็มผมสะอาดจริงแล้วมันก็ไม่สะอาดไม่แน่ใจว่าแหลมจริงนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันติดเชื้อขึ้นมาทีหนึ่งแล้วก็ติดเชื้อตรงตาเนี่ยไม่คุ้มกันนะดังนั้นถ้าถามผมนะถ้าพ่อแม่ผมจะทำเองผมก็บอกว่าอย่าเลยถึงแม้ว่าจะเข้าใจวิธีในการดูแลรักษามันก็ตามนะ ตรวจสุขภาพประจำปี2ครั้งไม่มีโรคตอนนี้อายุ56กก็ดีแล้วครับแต่การที่เราไปตรวจแล้วแบบเราไม่เจอโรคอะไรเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราไม่มีโรคประจำตัวเสมอไปนะครับเพราะว่าการตรวจเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถแสดงให้เห็นถึงโรคประจำตัวทุกชนิดได้นะครับมันอย่างที่บอกมันมีคนงงว่าเราก็ตรวจประจำปีทุกครั้งนะทำไมอยู่ๆเราป่วยได้นะครับก็มันไม่ได้สามารถตรวจเจอได้ทุกอย่างเนาะอืมเดี๋ยวขอชาร์จคอมพิวเตอร์ก่อนฐานจะหมดนะ นั่นแหละโอเคไปโรงพยาบาลชอบถามเรื่องประจำตัวไหมก็บอกให้หมดทุกอย่างที่บอกนะโรคทางด้านจิตเวชใช่โรคประจำตัวโรคติดเชื้อที่มันไม่หายนะครับเป็นซ้ำโรคไวรัสตับอักเสบบีเป็นเรื้อรังนะครับอย่างนี้ถือว่าโรคประจำตัว
ถ้าเรากำลังรักษาอยู่เราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันคือโรคที่เรารักษาอยู่เช่นบางคนเป็นเชื้อราเนี่ยตอนนี้กินยาอยู่ก็ถือว่าต้องบอกเขาไปด้วยนะอืมเป็น bipolar สามารถมีอาการซึมเศร้าได้ไหมครับได้ครับโดยชื่อมัน bipolar คือจะมี2ขั้วซึมเศร้าแล้วก็ mania มันจะมีคู่กันได้ครับมันต้องเป็นคู่กันอยู่แล้วไม่งั้นเราจะไม่เรียก bipolar เราจะเรียก unipolar นะครับคือขั้วเดียวนะครับจะขั้วสุดทางไหนก็แล้วแต่นะครับ กินหมูปิ้งดำๆมีโอกาสเป็นมะเร็งถ้าทานกล้วยปิ้งกล้วยดำๆมีโอกาสเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่ามีครับหาหมอบางครั้งไม่ได้บอกว่าเป็นโรค Sjögren เช่นไปหาหมอเป็นหวัดนิ้วหักเป็นต้นคิดว่าไม่เกี่ยวแต่หาหมอก็จะบอกเขาใช่ครับบอกไปดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดบอกผมว่าเป็น Sjögren ผมก็ต้องถามต่อแล้วว่าเอ๊ะเรามีการใช้ยาตัวไหนอยู่หรือเปล่ายากดภูมิอะไรไหมที่จะทำให้มันต้องระวังโรคที่มันปกติเขาไม่เป็นกันอย่างเงี้ยนะครับอ๋อสติกเกอร์ Dr. Taniel Dorothy 2ออกแล้วนะครับอยู่ในนั้นสามารถไปโหลดได้นะครับถ้าอยากจะโหลด คอเลสเตอรอล250แต่หมอยังไม่ให้ทานยาลดไขมันต้องปรับพฤติกรรมการกินก่อนก็ดีแล้วครับติดโควิดมา3รอบแล้วยังต้องฉีดวัคซีนไหมครับฉีดครับวัคซีนโควิดไม่ได้แปลว่าคุณจะฉีดแล้วมันไม่ติดโควิดนะแล้วก็การที่คุณติดโควิดมา4-5รอบหรือ10รอบก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะแข็งแรงแล้วก็มีภูมิที่มันดีต่อโควิดเสมอไปนะครับการฉีดเนี่ยเพื่อที่จะลดอาการเจ็บป่วยรุนแรงนะแล้วก็ลดผลข้างเคียงที่จะเกิดจากโควิดในอนาคต myasthenia gravis คือโรคประจำตัวไหมครับใช่ครับอันนี้ยิ่งใช่ใหญ่เลยอันนี้ผมงงมากว่าทำไมคุณถึงไม่รู้ว่า myasthenia gravis ไม่ใช่โรคประจำตัวเหรอมันมีข้อค้านตรงไหนนะไม่มีเลยนะ myasthenia gravis เป็นโรคที่เรามีการสร้างแอนติบอดีผิดปกติออกมาทำให้มีผลต่อสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่า acetylcholine receptor นะครับมันเป็นตัวรับสารเคมีชนิดหนึ่งนะฮะซึ่งถ้าเกิดมันผิดปกติไปก็จะมีอาการอ่อนแรงได้เช่นแบบหนังตามันตกอย่างเงี้ยเหมือนคนง่วงตลอดเวลาแต่ว่ามันไม่ได้ง่วงเนาะ ถ้าเป็นรุนแรงก็อาจจะมีการพูดไม่ชัดหายใจไม่ได้นะครับแขนขาอ่อนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อันตรายแล้วเราจำเป็นต้องบอกเสมอนะครับเพราะว่ามันมีการใช้ยาบางอย่างที่ห้ามใช้หรือถ้าใช้ก็ต้องระวังมากในคนที่เป็น myasthenia gravis นะครับเช่นสมมุติว่าคุณเป็น myasthenia gravis แล้วก็บอกว่าเนี่ยไปหาหมอด้วยอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบโอ้มันฉี่แสบคันเหลือเกินหมอก็บอกว่าถ้างั้นเราก็เอาciprofloxacin ไปกินแล้วกันเอา fluoxetine เก็บไปกินที่บ้านแล้วกันเป็นไงล่ะกินเข้าไปล่ะคราวเนี้ย MG กำเริบเข้าโรงพยาบาลนอนไอซียูเลยนะครับเสร็จเลยอาจจะตายได้ด้วยซ้ำไปแล้วก็จะย้อนกลับมาฟ้องหมอว่าเนี่ยทำไมหมอเขาไม่ซักประวัติเราเลยเขาให้ยาอะไรมาเนี่ยไม่รู้เหรอว่าเรากินยาตัวนี้ไม่ได้อ้าวก็คุณไม่ได้บอกเขาอะกินก็ปัญหาของคุณนะไม่ความผิดที่หมอนะอืมอืมมีเกรียนด่าอยู่ในคลิปล่าสุดไม่พูดเชิงตรงอ่านแล้วรู้ว่าใครเดี๋ยวเราต้องไปค่อยๆลบดีกว่าเนาะ แต่คนคนนั้นก็นิสัยก็คงจะไม่ดีนั่นแหละสามารถเอาชื่อมาแปะตรงนี้ได้นะคุณอามถ้าเราเจอชื่อเราเอาชื่อมาแปะได้นะครับว่าเขาคือใครแล้วผมจะอ่านชื่อเขาออกสื่อได้เลยนะครับแต่แน่นอนเพราะว่าช่องผมเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนถ้าใครเป็นคนต่อต้านวัคซีนก็กรุณาเงียบไว้เลยนะครับเพราะว่าช่องเราเนี่ยเรารู้แล้วว่าวัคซีนมันเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายของเรานะครับแล้วสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยคือคนที่ต่อต้านวัคซีนนี่แหละเพราะว่าคนพวกนี้เขาจะขายของนะเราไปขัดช่องทางการขายของของเขาก็จะมีปัญหาได้นะครับแต่ว่าเราก็จะให้เขามามีปัญหาอยู่ในช่องเราไม่ได้อีกตลอดไปนะคนพวกนี้นะฮะ พาหะไวรัสตับอักเสบ B บอกว่าตัวไวรัสยังไม่มากถึงต้องกินยาถูกต้องแบบนี้เรียกว่าเป็นโรคประจำตัวเป็นครับเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะครับไวรัส B ถือว่าเป็นเสมอไม่ว่าคุณจะกินหรือไม่กินยาถ้ามันยังอยู่ในร่างกายคุณแล้วคุณยังไม่มีภูมิต้านทานเนี่ยถือว่าเป็นโรคประจำตัวนะครับเพราะว่าบางอย่างไวรัสตับอักเสบ B มันทำให้เกิดมะเร็งตับได้ดังนั้นก็จะต้องมีการตรวจติดตาม
ยกเว้นถ้าเกิดคุณหายแล้วเนี่ยหายแล้วมีภูมิต้านทานชื่อว่า anti-HBs antibody แล้วเนี่ยจะถือว่าคุณไม่เป็นโรคไวรัสตับอักเสบบีอีกต่อไปมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตรวจคัดกรองมะเร็งตับอะไรแต่อย่างใดนะครับอืมถ้าไม่เป็นเบาหวานไม่ชามือก็ต้องลองไปตรวจดูซิว่าคุณเป็นอะไรนะครับคุณ MR นะส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเห็นคนชอบตอบประมาณนี้เวลาผมบอกอะไรไปสักอย่างใช่เปล่าน่าจะเป็นอาจจะเป็นจากโรคนี้ถ้าเป็นโรคนี้มันจะมีอาการแบบนี้ต้องทำแบบนี้เขาก็จะบอกว่าเขาไม่ใช่โรคนั้นถ้าเขาไม่ใช่โรคนั้นแล้วเขาเป็นโรคอะไรอะเป็นจากอะไรไม่รู้ลืมถามหมอกลับไปถามครับจะได้รู้ว่าตกลงแล้วเป็นอะไรกันแน่นะครับพยากรณ์โรคเป็นแบบไหนจะหายดีหรือไม่นะครับเรื่องเนี้ยจะต้องถามหมอที่รักษาเรานะเขาจะตอบได้ดีที่สุด ความดันสูง100นิดๆก็ปกติดีนะครับไม่เรียกว่าความดันต่ำเป็นปกติบอกแล้วครับว่ามันไม่ใช่ความดันต่ำครับแล้วก็ไม่ได้เรียกอะไรด้วยเป็นเรียกว่าความดันปกติครับอันนี้เรียกว่าความดันปกตินะไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ mRNA ฉีดแล้วอุบัติการมะเร็งเพิ่มขึ้นอันนี้ผิดเลยนะครับคนไทยเนี่ยก็จะแชร์กันเยอะแชร์กันทางใน LINE แล้วก็ทำให้คนตกใจกันนะครับวัคซีนเนี่ยไม่ได้มีการทำให้เกิดมะเร็งอะไรสักอย่างเลยในปัจจุบันนี้คนไข้มะเร็งของผมที่เคยฉีดก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะไม่ได้ทำให้มะเร็งมันกำเริบอะไรแต่อย่างใดคนไข้โรคปอดที่เป็นเยอะๆก็ฉีดก็ไม่เกิดอะไรขึ้นคนไข้ที่มีเรื่องโรคภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองฉีดไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมันดีเสียด้วยซ้ำไปนะครับ แต่แน่นอนคนไทยเราก็จะเชื่อง่ายอะไรส่งมาทาง LINE เราก็เชื่อก่อนนะครับแล้วก็พอเห็นคนออกมาพูดเนี่ยเป็นหมอใหญ่นะก็จะเชื่อเลยโอ้โฮนี่น่าเชื่อถือมากนะครับเอ่อก็อย่างงี้แหละครับคุณถึงโดนคอลเซนเตอร์เขาหลอกกันนะถ้าคนพวกเนี้ยโดนคอลเซนเตอร์หลอกผมจะแบบอืมก็เนาะคนเราเกิดมาให้คอลเซนเตอร์หลอกมันก็นิสัยแบบนี้นี่แหละนะครับ Pleurisy เราจะทราบได้ยังไงว่าเกิดจากสาเหตุอะไรต้องซักประวัติให้ละเอียดเลยครับอืม เรื่องพวกเนี้ยต้องอยู่ในโรงเรียนแพทย์แล้วคุณต้องเป็นคนเรียนแล้วนะครับถ้าเราซักประวัติ pleurisy เราต้องซักว่าลักษณะของมันอาการเจ็บมันเป็นยังไงเกี่ยวข้องกับการหายใจหรือไม่หรือมันไม่เกี่ยวข้องกันมีร้าวไปบริเวณไหนไหมนะครับแล้วอาการอะไรที่ทำให้เราเป็นตอนหายใจตอนนอนลงตอนนั่งตอนก้มตัวนะครับตอนกินอาหารอิ่มอ่าหรือว่ามีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันต้องซักประวัติหลายๆอย่างเพราะว่าคุณต้องรู้ก่อนว่า pleurisy อาการเนี่ย มันเกิดการเจ็บสักอย่างในหน้าอกสักที่หนึ่งนี่แหละแต่ว่าไม่มีใครบอกได้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงใช่ไหมถ้าเอาให้ตรงจริงๆอะคือ pleurisy คือการที่เจ็บจากเยื่อหุ้มปอดมันก็แปลว่าถ้าเยื่อหุ้มปอดเส้นประสาทที่มาเลี้ยงมีปัญหานะครับมีการอักเสบก็เจ็บได้การขาดเลือดของเส้นเลือดของเลือดที่ไปเลี้ยงเยื่อหุ้มปอดก็เจ็บได้การติดเชื้อตรงนั้นก็เจ็บได้ถูกเปล่ามันก็ต้องซักประวัติว่าตกลงแล้วไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่ มันมีริ่มเลือดไปอุดตันตรงนั้นเหรอมันถึงขาดเลือดก็เป็น pleurisy ได้ในคนที่เป็น pulmonary embolism ก็เป็นแบบนั้นได้หรือคนที่แบบเคยเป็นติดเชื้อไวรัสอักเสบอะไรสักอย่างในปอดมาก่อนอย่างเงี้ยพอมันหายแล้วไอ้ตรงนี้ก็ยังอักเสบอยู่มันก็ต้องรอเวลาให้มันหายไปเองนะครับพวกนี้ก็เป็นจากไวรัสก็ได้เหมือนกันนะครับอืม panic รักษาหายได้ไหมครับได้ครับแต่ต้องปรึกษาหมอจิตเวชนะครับ เป็น bipolar กำเริบจะมี Band-Aid ตรงหน้านี้กิน Valproate ตัวเดียวนั้นก็ถือเป็นโรคประจำตัวเหมือนกันนะครับเส้นเลือดใหญ่โป่งพองต้องดูแลตัวเองอย่างไรอันนี้ต้องถามคุณหมอที่เขารักษาเราแล้วถ้าเรามีความดันโลหิตสูงก็ต้องใช้ยาลดความดันให้มันปกติถ้าหมอเขาแนะนำให้ผ่าตัดก็ต้องผ่าตัดนะครับแล้วก็ถ้าหมอเขาติดตามอาการโดยการทำ CT scan ก็ต้องทำตามที่เขาแนะนำนะผักคะน้ากินดิบได้หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันครับถ้าเป็นผมก็คงจะไม่กินดิบนะมันไม่อร่อย ล้างจมูกแล้วรู้สึกคัดจมูกเป็นเพราะอะไรตอบไม่ได้ครับแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะพูดในวันนี้ด้วยนะครับคุณอาจจะล้างมันไม่หมดก็ได้ใครจะไปรู้นะครับถ้ายังมีอะไรอุดตันอยู่ในนั้นมันก็จะมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่นะคุณออดิตเข้ามาทักแป๊บหนึ่งเพราะว่าง่วงนอนไปนอนพักก่อนเลยก็ได้นะครับเป็นก้อนเล็กใต้ราวนมตรงซี่โครงจะเป็นอันตรายหรือเปล่าก็ถ้ามันเป็นมะเร็งก็จะเป็นอันตรายได้แต่ถ้ามันไม่ใช่มะเร็งก็อาจจะไม่อันตรายดังนั้นคุณต้องทราบก่อนว่ามันเป็นก้อนจากอะไรต้องไปตรวจเสมอนะครับ
โดยทั่วไปถ้าเกิดคุณไม่ทราบว่าเป็นอะไรเนี่ยต้องไปตรวจก่อนให้เข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับ Methotrexate กดภูมิต้านทานจะทำให้เกิดมะเร็งเพิ่มขึ้นไหมครับเพิ่มครับแต่น้อยนะครับยากดภูมิทุกชนิดถ้าคุณกินเป็นเวลานานจะมีโอกาสเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะมะเร็งผิวหนังนะฮะเพราะว่าโดนแดดทุกวันแดดเนี่ยคือตัวที่ทำให้เราเป็นมะเร็งนี่แหละนะฮะแต่ถ้ามีความจำเป็นต้องกินแล้วคุณไม่กินก็แย่ได้นะครับส่วนใหญ่ที่หยุดยาพวกนี้ไปก็จะตายเพราะโรคที่ทำให้เราต้องกินยาตั้งแต่แรกเช่นคนไข้ปลูกถ่ายปอดเนี่ยถ้าเกิดมีคนมาอ่านแล้วบอกว่าเฮ้ยยาตัวนี้มันทำลายไตนะมันทำให้ความดันโลหิตสูงมันทำให้เป็นมะเร็งนะแล้วคุณหยุดกินไปนะก็ภายในอาทิตย์เดียวนั่นแหละร่างกายคุณจะเกิดการต่อต้านปอดอย่างรุนแรงแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตแบบที่แทบจะเรียกได้เลยว่า100%นต์นะครับเพราะว่ารักษาเสร็จมันก็จะไม่เหมือนเดิมอีกตลอดไปนะครับอาการต่างๆก็จะแย่ลงกว่าเดิมชีวิตก็จะสั้นลงด้วยนะโรคกระเพาะเป็นโรคประจำตัวไหมครับถ้าคุณเป็นครั้งเดียวไม่เคยเป็นอีกเลยไม่ถือเป็นโรคประจำตัวแต่ถ้าเป็นซ้ำๆอยู่เรื่อยๆเนี่ยถือว่าเป็นโรคประจำตัวครับ อาจารย์แพทย์เขาลืมคำว่า confounder แบบอะไรประมาณลูกน้ำยุงในบ่อหน้าบ้านมันเพิ่มตัวแล้ว GDP ก็เพิ่มขึ้นใช่ครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นระดับอาจารย์ได้อีกต่อไปแล้วเนาะคือมันอาจจะความรู้บางอย่างนะโดนบดบังด้วยความอยากบางอย่างนะครับถ้าเรามีความอยากบางอย่างเช่นอยากขายกัญชานะอยากจะชื่นชมกัญชาว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เอามาทดลองกับคนไข้อันนี้ผมก็มองว่ามันผิดจรรยาบรรณของแพทย์เรียบร้อยแล้วนะ เรื่องไฟโบรไมจีผมเคยทำคลิปไปแล้วครับคุณรัศยาคุณต้องย้อนกลับไปฟังเอาเองนะฮะหลายๆเรื่องที่ผมทำคลิปแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะค้นนะถ้าไม่รู้ว่าผมเคยทำหรือยังก็ค้นชื่อนั้นนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อผมต่อท้ายมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้ฟังนะเป็น LD Learning Disorder ต้องอ่านเขียนสะกดคำก็ต้องหัดบ่อยๆนะครับวัคซีนไวรัส B ตอบไปแล้วครับว่าควรฉีดถ้าเป็นไปได้อืม HIV 27 positive เป็น ankylosing spondylitis ซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราสงสัยเราก็สอบถามหมอที่เขารักษาเราก็ได้เพราะว่าตรวจเสร็จปุ๊บมันก็ต้องตรวจต่อว่าสงสัยว่าจะทำให้เป็นโรคอะไรได้บ้างแล้วเขาจะต้องมีการตรวจอะไรนะครับตามไปดูที่ยูทูบอันดีแล้วครับ PAC PVC ตอบไปแล้วนะครับทานยาทีบีครบหายแล้วแต่ทำไมยังเหนื่อยเพราะว่าทีบีมันอาจจะไปทำลายปอดของคุณแล้วก็ได้นะครับถ้าปอดโดนทำลายเยอะก็จะเหนื่อยได้นะครับก็ตอนนี้ก็ต้องมาหัดออกกำลังกายกายภาพปอดซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับต้องลองไปดูคลิปนั้นนะ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แขนซ้ายมาเดือนหนึ่งยังปวดแขนอยู่เลยยกแขนไม่สุดอันนี้แสดงว่าตอนที่ฉีดเสร็จปุ๊บเราไม่ได้เคลื่อนไหวแขนข้างนั้นเท่าไรเลยมันก็จะมีอาการปวดเรื้อรังอาจจะเกิดพังผืดไปแล้วนะครับตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำนอกเหนือจากกินยาแก้ปวดประคบอุ่นนะคุณต้องเคลื่อนไหวแขนข้างนั้นให้บ่อยที่สุดนะตรงไหนเจ็บเคลื่อนไหวตรงนั้นเลยเพราะว่าถ้าไม่ทำแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเกิดไหล่ติดนะครับไหล่ติดนี่ก็ยาวเลยนะครับมันอาจจะเป็นจะต้องไปผ่าตัดแก้ไขก็ได้ ภูมิแพ้ก็ถือเป็นโรคประจำตัวครับผล Total โปรตีนสูงจำเป็นต้องตรวจซ้ำหรือเปล่าต้องขึ้นอยู่กับคุณหมอเขาสงสัยอะไรนะครับถ้าไม่ได้สงสัยอะไรก็ไม่ต้องตรวจซ้ำแต่เขาสงสัยก็จะต้องตรวจซ้ำนะครับดังนั้นต้องถามหมอเสมอเวลาที่เราตรวจเจออะไรแปลกๆมาเนี่ยถามหมอเขาเลยครับเนาะถ้าหมอเขาตอบไม่ได้เขาก็จะส่งไปหาผู้เชี่ยวชาญที่เขาตอบได้เองนั่นแหละนะฮะทาลัสซีเมียชนิด E สามารถใช้Anabolic Steroid ได้หรือเปล่าไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรคุณสามารถใช้ได้ทั้งนั้นแหละครับแต่ว่ามันมีผลข้างเคียง100%นต์นะจะมากจะน้อยก็ต้องมีนะครับไขมันในเลือดสูงต้องกินยาภายหลังควบคุมได้หยุดยาบอกว่ามีโรคประจำตัวไหมครับควรบอกครับแล้วก็บอกเสริมไปด้วยว่าตอนนี้หยุดยาไปแล้วนะตรวจครั้งถ้าคุณเป็นคนที่แบบฉลาดเนี่ยก็จะตอบอย่างนี้ฉันเคยเป็นโรคไขมันในเลือดสูงปัจจุบันหยุดยาไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่เดือนเช่นหยุดมาแล้ว6เดือนตรวจไขมันครั้งล่าสุดเมื่อวานนี้ได้เท่านี้หมอก็จะเข้าใจแล้วดีเข้าใจดีมากนะแบบนี้คือเป็นคนไข้ตัวอย่าง
นะครับยาที่มีสเตียรอยด์อันตรายมากไหมครับอันตรายมากนะครับดังนั้นจำเป็นจะต้องให้แพทย์เป็นคนสั่งจ่ายแล้วถ้าแพทย์สั่งจ่ายมาแล้วคุณก็ต้องกินเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่านั่นหมายความว่าเขาพิจารณาแล้วว่าสเตียรอยด์สามารถให้ประโยชน์กับคุณมากกว่าโทษที่มันจะเกิดขึ้นนะครับยาทุกอย่างในโลกนี้มีโทษหมดเลยนะฮะเพียงแต่ถ้าโทษมันคุ้มค่าที่เราจะใช้มันก็แปลว่าควรจะต้องใช้ครับ เป็นเบาหวานคุมน้ำตาลน่ากลัวไหมครับถ้าคุมไม่ได้ถือว่าน่ากลัวครับหนุ่มเซเว่นล้มตึงอายุ38หัวใจวายก็ไม่ได้แปลกใจเลยนะครับตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแพงมากแพงขนาดที่หมอทุกคนยังว่าเลยจ่ายเองหรือเปล่าก็ประกันจ่ายก็ดีแล้วฮะเป็นไฮโปไทรอยด์ถ้าทานยารักษาตรวจติดตามทุก3 เดือนให้ลงหยุดยาแล้วกลับไปตรวจเลือดซ้ำผลปกติแล้วถือเป็นโรคประจำตัวไหมครับถือครับถือว่าเป็นโรคประจำตัวเราก็ต้องบอกว่าปัจจุบันไม่ได้กินยาแล้วมีการตรวจติดตามอาการอยู่ครับ เบาหวาน13 ปีให้เดินเร็วอย่างน้อย 5,900 ต่อวันตรวจทุก3 เดือนเพราะว่าค่าต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วอันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับภูมิแพ้เป็นโรคประจำตัวครับหายขาดส่วนใหญ่ไม่หายขาดนะถ้าเกิดคุณไปเจอสิ่งที่แพ้มันก็จะเป็นอาการขึ้นมาใหม่นะครับได้ยินเสียงโรซี่กรนก็นอนกรนอยู่ข้างหลังนี่แหละนะแฟนเป็นโรคความดันเลือดในปอดสูงกินยาประคองอาการมีอาการไอเพิ่มขึ้นอันตรายไหมครับอันตรายเสมอครับ โรคนี้ปัจจุบันเมืองไทยยังรักษาไม่ได้นะฮะได้แค่ประคองอาการเท่านั้นนะฮะก็เป็นกำลังใจให้นะเพราะว่าโรคนี้มันบอกเลยว่าอืมไม่รอดแน่นอนแต่จะเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ถ้าโชคดีโชคดีต้องโชคดีโชคดีในโชคดีหลายๆครั้งด้วยซ้ำไปก็คือจะต้องได้รับการปลูกถ่ายปอดซึ่งการปลูกถ่ายปอดในโรคปอดความดันในปอดสูงเนี่ยผ่ายากกว่ากรณีอื่นเยอะมากนะครับอัตราการตายสูงมาก แล้วก็ที่เมืองไทยเนี่ยไม่ได้เชี่ยวชาญเพราะว่ามันผ่ากันละ2-3เคสหนึ่งเนี่ยนานๆจะมาทีสัก2-3ปีจะมีสัก1เคสถ้านานๆมาทีคนผ่าก็ต้องไม่เชี่ยวแล้วแหละนะครับคงจะไม่เชี่ยวชาญเท่ากับคนที่เขาผ่าอยู่ทุกวันนะฮะแล้วแถมเป็นเคสยากเสียด้วยก็ยิ่งแล้วใหญ่นะครับโอกาสจะได้เปลี่ยนถ่ายปอดเนี่ยน่าจะยากมากอยู่นะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับมะเร็งต่อมเหลืองที่โรคสงบแล้วสามารถฉีดวัคซีนต่างๆได้ไหมครับได้ครับไม่ว่าคุณจะกำลังเป็นอยู่หรือไม่เป็นอยู่คุณก็สามารถฉีดได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไมเกรนเป็นโรคประจำตัวนะครับหมอสมองบอกว่ามีการ MRH น่าจะ MRI มากกว่าจะรู้ว่าตัวเราเองเป็นโรคอัมพฤกษ์จริงหรือไม่อัมพฤกษ์เนี่ยไม่ต้องทำ MRI ครับเราดูที่อาการก็รู้แล้วถ้าเกิดแขนขาข้างหนึ่งแล้วมันอ่อนแรงไปนั่นก็อัมพฤกษ์แล้วครับไม่ต้องไปตรวจอะไรให้เสียเวลาเลยนะครับแต่การตรวจเนี่ยเขาจะเป็นการบอกว่ามันมีปัญหาตรงไหนของสมองนะมีเลือดออกมีเนื้องอกหรือมีการขาดเลือดนะครับการทำ MRI ในสมองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่บอกสิ่งเหล่านั้น Ice Bucket รักษาไมเกรนได้หรือเปล่าลองลองดูแต่ส่วนใหญ่ไม่หายหรอกครับถ้าคุณลองแล้วหายก็ดีครับก็ทำต่อไปนะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ถือเป็นโรคประจำตัวครับหาวและกรามด้านเกิดจากกระดูกข้อกรามมันไม่มีมันไม่ดีครับเป็นปัญหานะก็ต้องไปให้หมอทางด้านหูคอจมูกหรือหมอฟันเป็นคนตรวจดูนะครับมันมีวิธีในการออกกำลังกายให้มันดี มะเร็งไทรอยด์ทานยาแอสโทนินรักษาสิวได้หรือเปล่าทานได้แต่คุณต้องบอกหมอมะเร็งนะฮะแล้วก็ต้องบอกหมอสิวด้วยนะครับว่าจะทานยาตัวนี้จะต้องระวังเรื่องตับของคุณด้วยนะครับไม่งั้นตับอักเสบขึ้นมาก็อาจจะลำบากมากกว่าเดิมอีกนะฮะเคยได้รับ Ceftriaxone มาหลายปีไม่แพ้ได้รับยาตัวแต่ปีที่แล้วได้รับยาตัวเดียวกันทำไมถึงแพ้ได้ ถ้าแน่ใจว่าเป็นการแพ้ยาเนี่ยจะไม่มีทางหายนะมันแปลว่าครั้งแรกที่คุณได้เข้ามาในร่างกายมันไม่แพ้ก็ไม่แปลกใจอะไรเพราะว่าร่างกายคุณมันเห็นแล้วเอ๊ะตัวประหลาดเข้ามาครั้งแรกมันยังทำอะไรไม่ได้แต่ว่าต่อมาร่างกายมันสร้างความจำต่อสิ่งแปลกปลอมนั้นแล้วนะครับพอมันสร้างความจำต่อสิ่งแปลกปลอมครั้งต่อไปที่ได้รับเนี่ยก็จะเกิดอาการขึ้นมาทันทีก็ได้นะครับฟังไม่รู้เรื่องแต่เข้ามาทุกทีก็ดีครับสวัสดีนะครับ
หลังติดโควิดเป็นภูมิแพ้ทางเดินหายใจจะหายขาดไหมครับก็ขึ้นอยู่กับคุณดูแลตัวเองดีแค่ไหนนะครับถ้าดูแลตัวเองดีเช่นออกกำลังกายทุกวันเรียบร้อยแล้วนะฮะใช้ยาภูมิแพ้อย่างสม่ำเสมอโดยที่ไม่ใช้หยุดนะฮะหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ไม่ไปเจอ PM 2.5นะครับนอนพักผ่อนให้เพียงพออ่าไม่มีความเครียดอะไรที่ไม่ได้ดูแลนะโอกาสในการที่จะหายขาดสูงแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบกินยากินหยุดไม่อยากกินยาได้ไหมไม่อยากพ่นยาได้ไหม ขอวันนี้สักวันหนึ่งมันรู้สึกไม่เอาอะขี้เกียจนะแล้วก็ออกกำลังกายโอ้ไม่เอาเหนื่อยอะไม่มีเวลาทำงานก็หมดเวลาแล้วนอนไม่ได้อะไม่ได้นอนดึกตื่นเช้ามันก็เป็นอย่างงี้ทุกวันอย่างงั้นก็บอกเลยครับว่าไม่หายขาดครับหมอจ่าย Omeprazole 20มิลลิกรัมกินทุกวันต่อเนื่องมีผลต่อร่างกายยังไงบ้างครับก็มีกระดูกพรุนติดเชื้อในทางเดินอาหารได้ง่ายกว่าคนปกติครับ แล้วก็มีแมกนีเซียมต่ำได้นะดังนั้นก็ต้องไปสอบถามหมอเขาด้วยว่ามีเหตุผลอะไรที่ต้องกินทุกวันเพราะโดยทั่วไปมันไม่ต้องกินทุกวันไปนานๆมันมีจำนวนเวลาที่กินจำกัดมันควรจะต้องหายแล้วถ้ามันไม่หายก็ต้องมีเหตุผลที่มันไม่หายนะครับหัวใจเต้นเร็วกินยานานแล้วยังไม่หายหมอบอกไม่ใช่โรคหัวใจแล้วหมอบอกว่าเป็นโรคอะไรนะ จะหายหรือเปล่าก็ต้องไม่หายครับนะคุณนางนั้นผมบอกเลยว่าถ้าเป็นมานานแล้วคุณยังไม่ทราบว่าตกลงแล้วมันเป็นอะไรกันแน่นะครับต้องบอกเลยว่าไม่หายเพราะว่าการที่คุณจะหายได้ข้อแรกคือคุณต้องรู้ก่อนคุณเป็นอะไรจะรักษาได้ตรงจุดถ้าไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วรักษาครอบคลุมอาการทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่หายนั้นข้อแรกคุณต้องกลับไปหาหมอคนนี้ใหม่บอกว่าที่หัวใจเต้นเร็วของเราเนี่ยเป็นอะไรกันแน่นะครับเช่นถ้าเกิดคุณเป็น panic แล้วคุณกินยารักษาทั่วๆไปไม่ใช่โรคหัวใจแต่ก็ไม่ได้ไปรักษา panic ไม่ได้เจอจิตแพทย์ไม่หายครับนะงั้นข้อแรกต้องกลับไปเจอก่อนเลยนะครับทอนซิลอักเสบทุกเดือนกันยานี่เป็นโรคประจำตัวไหมครับไม่ใช่ครับถ้ามันเป็นเฉพาะเดือนกันยายนนี่ก็ไม่ใช่โรคประจำตัวแล้วมันจะติดไม่สบายเท่านั้นแหละเรียนไม่ได้ด่าในช่องหมอนี่สิครับมันด่าในช่องหมอแตงคลิปล่าสุดอ๋อก็เดี๋ยว LINE ไปบอกหมอแตงได้นะครับ บางทีถ้าเราไลน์บอกหมอแตงเขาก็จะไปจัดการเนาะเพราะว่าเขาด่าเราช่องนี้ไม่ได้ไงเขาก็จะไปด่าช่องนั้นนะเรียนชื่ออะไรครับฝากมาแปะไว้ตรงนี้หน่อยจะได้ส่งให้หมอแตงลบได้ถูกคนนะครับหรือไม่งั้นผมก็จะเอาชื่อเขามาด่าในช่องผมดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราทำอาจจะทำคลิปพิเศษขึ้นมานะสำหรับด่าคนนี้โดยเฉพาะก็ได้นะครับไมเกรนช่วงมีประจำเดือนหมดประจำเดือนแล้วการไมเกรนจะหายไปด้วยแล้วแต่คนครับบางคนก็หายบางคนก็ไม่หายนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะหายเนาะ อธิบายอาการดื้อยาก็แปลว่าง่ายๆคือยาตัวเดิมไม่ได้ผลสำหรับตัวที่เราจะใช้ในการรักษาแล้วนะครับสิ่งที่เราใช้ในการรักษามันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกลไกต่างๆทำให้มันไม่สามารถที่จะใช้ยาตัวอื่นเดิมได้อีกต่อไปนะกลไกที่มันเปลี่ยนแปลงก็จะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรอยู่เช่นมะเร็งมีตั้งหลายกลไกที่มันจะทำให้ดื้อยาเคมีบำบัดนะครับดื้อยาภูมิคุ้มกันบำบัดหรือดื้อยามุ้งเป้า ถ้าเป็นเชื้อโรคก็มีกลไกตั้งหลายอย่างแต่ละเชื้อก็จะมีกลไกที่แตกต่างกันไปแล้วในเชื้อชนิดเดียวกันก็มีอีกตั้งหลายกลไกที่สามารถทำให้มันดื้อยาตัวนั้นได้นะครับไตรกลีเซอไรด์สูงมีผลต่อร่างกายอย่างไรตายครับมันก็จะทำให้เส้นเลือดของคุณเนี่ยมีปัญหาไตรกลีเซอไรด์มากขึ้นในร่างกายก็จะเกิดการอักเสบเกิดโรคเบาหวานได้เกิดโรคอ้วนได้นะครับแล้วก็มีผลต่อโรคหัวใจกับโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดต่างๆได้ครับ ถ้าไม่รักษาปล่อยไว้นานๆคุณอาจจะโชคดีที่ไม่เป็นอะไรเลยก็ได้หรือคุณอาจจะโชคร้ายที่คุณอยู่ๆก็เส้นเลือดหัวใจมันมีปัญหาแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับ Panic ภูมิแพ้น้ำในหูไม่เท่ากันก็ไปรักษาสิครับนะ MG ต้องไปหาหมอเฉพาะทางด้านระบบประสาทครับไทรอยด์เป็นพิษผมเคยอธิบายไปแล้วครับคุณไนโมเย่หรืออะไรเนี่ยนะครับต้องไปหาคลิปเราเองนะครับผมทำคลิปเรื่องไทรอยด์เป็นพิษเรียบร้อยแล้วสามารถไปดูได้ด้วยตัวเองนะครับหอบหืดหายขาดไหมครับส่วนใหญ่ไม่หายขาดครับมันหายไปช่วงหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาเป็นใหม่ได้นะครับ
G6PD อาการเริ่มต้นก่อนจะปัสสาวะเปลี่ยนสีเราจะสังเกตได้ยังไงครับสังเกตไม่ได้ครับแต่มันจะมีปัสสาวะเปลี่ยนสีถ้าคุณมีการเจ็บป่วยเครียดมากนอนไม่พอเป็นหวัดไม่สบายนะครับกินยาตัวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอาการพวกนั้นได้นะครับมันไม่ได้สังเกตที่อาการแต่ต้องสังเกตที่การเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างในชีวิตเรานะครับ ที่ไทยวัคซีนโควิดสามารถลดความรุนแรงของสายพันธุ์ใหม่ได้ไหมครับได้ตลอดทุกสายพันธุ์นั่นแหละครับนะผมเคยพูดไว้แล้วตั้งแต่3-4ปีที่แล้วว่าไม่ว่าโควิดจะเปลี่ยนสายพันธุ์ไปนานแค่ไหนเท่าไหร่บ่อยแค่ไหนต่อให้วัคซีนตามไม่ทันมันก็ยังสามารถที่จะช่วยลดอาการหนักได้อยู่ดีนะครับอ้อคนที่พาดพิงเราชื่อพิทิศ2644ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะส่งตัวนี้ไปให้หมอแตงเนาะแล้วเราก็จะเอาเขามาว่าอยู่ในคลิปเราดีกว่า อืมนี่อ๋อพิทิศนี่ก็เพิ่งจะสร้างมีคนอยู่7คนเท่านั้นเองนะครับสงสัยจะด่าอะไรไม่ได้เท่านั้นเองนะอ๋อผมบล็อกเขาไปตั้งแต่ตอนเขาอยู่ในช่องผมแสดงว่าเขาไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับนี่คุณพิทิศตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวปัญหาเนาะเราก็จะฝากให้หมอแตงเขาไปบล็อกทิ้งนี่ อะส่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอหมอแตงตอบมาเนาะคนเป็นความดันเยอะใช่ครับ Immutep นี่คืออะไรอะ Mycophenolate เหรอ250มิลลิกรัม2เม็ดต่อวันจะส่งผลต่อกระเพาะอาหารไหมไม่ได้ส่งผลต่อกระเพาะอาหารครับแต่มันทำให้ท้องอืดบางคนท้องเสียได้ครับเป็นปกติกินไปนานๆบางคนก็หายเองได้บางคนก็จำเป็นอยู่ก็อาจจะเป็นจะต้องเปลี่ยนชนิดของยาไปเป็นอีกตัวหนึ่งเช่น Myfortic อย่างเงี้ยนะครับ Myfortic ก็จะผลข้างเคียงพวกนี้น้อยกว่านะครับ หมอแก่เจ้าเก่าเอาอีกแล้วบอกว่าอ๋อมเป็นมะเร็งเกี่ยวกับวัคซีนเดี๋ยวเราต้องทำคลิปออกมาเนาะหมอแก่เจ้าเก่าเนี่ยเขาแสงเยอะอะเขาก็พูดอะไรแล้วคนก็เชื่อง่ายๆนะครับก็เป็นผมก็ทายไว้อยู่แล้วแหละเวลามีข่าวอะไรเขาก็ต้องเกาะกระแสเนาะก็ต้องออกมาด่ามาว่าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ต้องว่าผมประจำอยู่แล้วนะเสียดายเนาะเป็นอาจารย์ตัวเองอืมเมื่อก่อนก็เคารพแกมากเลยนะตอนนี้คงไม่แล้วล่ะนะครับ แล้วก็ล่าสุดรู้สึกว่าขนาดเรื่องเฉพาะของแกเองเนี่ยยังใช้กัญชาในการรักษาเลยผมมองว่าโอ้โฮไปแล้วไปไกลแล้วสมองเสียดายความสามารถมากๆนะความรู้ดีทุกอย่างดีหมดเลยแต่ตอนหลังทำไมเพี้ยนขนาดนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแผลเลเซอร์ของแม่ดูเบิร์นแดงกว้างขึ้นต้องไปตรวจแล้วครับอันนี้ผมไม่สามารถที่จะแนะนำได้ว่าต้องทำยังไงกับมันนะถ้าเลเซอร์คนไหนเป็นคนเลเซอร์ก็ลองไปปรึกษาเขาดูเพราะเขาน่าจะเชี่ยวชาญทางด้านนั้นมากกว่านะครับ ตรวจคัดกรองสมองด้วย CT สมองหรือ MRI ไม่มีประโยชน์เพราะว่าจะเป็นมันก็ไม่ทันแล้วปกติเราก็ไม่ได้ตรวจคัดกรองกันมันจะมีแค่บางโรคเท่านั้นที่เราตรวจคัดกรองนะครับเช่นโรคของคนที่มีเรียกอะไรอะอย่างโรคที่มี aneurysm เยอะๆ AD PKD บางคนมี aneurysm อยู่ในหัวอย่างเงี้ยบางคนก็จะมีการตรวจติดตามดูซิว่ามี aneurysm ในหัวไหมถ้ามีก็ต้องทำอยู่เรื่อยๆดูซิว่ามันใหญ่ขึ้นไหมถ้าใหญ่ขึ้นอาจจะต้องรีบไปยิงลวดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้ทุกคนจะต้องทำแบบนั้นนะเจ็บหน้าอกลึกๆด้านซ้าย EKG ไม่พบความผิดปกติเสี่ยงเป็นอะไรไหมคะเสี่ยงเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่โรคหัวใจครับแต่ถ้าเกิดคุณมีอาการแล้วตอนที่คุณทำ EKG เนี่ยคุณไม่ได้มีอาการเจ็บอะไรเนี่ยก็บอกไม่ได้นะครับว่ามันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวข้องกับการเต้นผิดปกติของหัวใจนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเจ็บเล็ก
เจ็บลึกๆเจ็บจี๊ดๆเฉยๆเนี่ยไม่ค่อยใช่โรคหัวใจนะครับเป็นโรคอื่นได้แต่ก็โรคอื่นมีตั้งหลายโรคนะเช่นคุณมีเยื่อหุ้มปอดที่มันอักเสบคุณมีกรดไหลย้อนคุณมีหูรูดกระเพาะด้านล่างมันหดเกร็งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็จะมีอาการแบบนั้นได้หรือคุณมีโรคหอบหืดมีการกำเริบก็สามารถเป็นแบบนั้นได้นะครับขอบคุณคุณรัศยานะครับที่สนับสนุนมาเนาะอืม เส้นเลือดใหญ่โป่งพองแพ้อาหารทะเลทำซีทีอันตรายแค่ไหนไม่ได้อันตรายอะไรครับเราก็มีโปรโตคอลที่เราจะให้กินสเตียรอยด์ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วคลิปเก่าที่ผมเคยลงไว้ให้ความรู้มากก็ดีแล้วครับให้ความรู้ไว้หมดทุกอย่างเราสามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะโรคทางพันธุกรรมแม้เราดูแลตัวเองอย่างดียังไงก็ต้องเป็นใช่ไหมครับไม่จำเป็นนะครับเบาหวานนี่ไม่จำเป็นยกเว้นเบาหวานชนิดที่1นะอันนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วมันมีภูมิต้านทานผิดปกติแต่ถ้าเกิดคุณเป็นเบาหวานชนิดที่2แล้วดูแลดีตั้งแต่แรกนะครับเรื่องอาหารการกินคุณไม่มีทางเป็นได้เลยนะ ดื่มกาแฟทุกวันไหมเป็นบางวันครับกาแฟแบบไหนดีแบบที่อร่อยนะครับดีถ้าแบบที่ไม่อร่อยก็ไม่ได้ดีลินสีดวงนานๆเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ไหมครับถ้ามันอักเสบอะเสี่ยงนะครับเสียงกรนเหมือนแมวน้ำเลยมันนอนอยู่ตรงเนี้ยนะครับภูมิแพ้ทางเดินหายใจเรื้อรังทำให้เสียชีวิตได้หรือเปล่าได้ครับถ้ามันกำเริบรุนแรงก็จะเสียชีวิตได้เป็นหอบหืดนี่แหละนะครับถ้าหลอดลมมันหดเกร็งปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนนะ อาจารย์ธีรวัตรโพสต์ยืนยันว่ามะเร็งหัวใจคุณอ๋อมเกิดจากวัคซีนแล้วจะเปลี่ยนสอนลูกศิษย์ว่าไม่ใช่กรรมพันธุ์เดี๋ยวผมก็จะโพสต์ต่อนะครับว่าผมไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ธีรวัตรเนาะแล้วก็มะเร็งหัวใจบอกเลยว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องของวัคซีนนะครับก็เสียดายอะแกโพสต์อะไรของแกก็ไม่รู้เนี่ยนะปัสสาวะกลางคืนบ่อยสื่อถึงอะไรได้บ้างมีคลิปไปแล้วครับให้ไปฟังคลิปนั้นนะพังผืดปอดเกิดจากอะไรได้บ้างเคยทำคลิปไปแล้วครับสามารถไปดูนะฮะ HCV ต่ำกว่า12ผมไม่ทราบเหมือนกันว่า HCV ย่อมาจากอะไรครับต้องไปถามคุณหมอที่เขารักษานะครับความเข้มข้นของเลือดต่ำแต่ปริมาณเกล็ดเลือดสูงอันนี้ควรต้องหาหมอ Hemato วิเคราะห์ไหมครับใช่ครับแฟนเป็นเนื้องอกในสมองผ่าแล้วครั้งหนึ่ง3 ปีที่ผ่าแต่ตอนนี้แกมีอาการเดินแล้วเดินแล้วก็ดีครับตับอักเสบรักษาได้ไหมขึ้นกับสาเหตุครับต้องรู้ก่อนว่าทำไมคุณถึงเป็นนะแต่ละโรคก็รักษาไม่เหมือนกันและบางโรคหายได้บางโรคไม่หายนะครับ การดูแล IgA ให้สงบได้อย่างไร ตอนนี้โปรตีนรั่วกิน Prednisone Immunosec ต้องสอบถามหมอไตครับโรคนี้ไม่ได้เป็นโรคที่ผมเชี่ยวชาญแล้วการรักษาก็คือการใช้ยากดภูมิเป็นหลักเลยถ้าเกิดว่ากดภูมิแล้วมันยังกลับมาเป็นซ้ำอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็สุดท้ายอาจจะต้องเปลี่ยนไตไปเลยนะครับทำ Sleep Test 1 ปีนานไปไหมถ้ายังแนะนำเรื่องเครื่องบอกก็1 ปีเนี่ยมันก็จะมีผลที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับอาจจะต้องทำซ้ำนะครับ วิตามินเสริมอะไรที่ช่วยวัยทองได้หรือเปล่าเช่นการหลอนวูดวาดก็อาจจะมีเรื่องของ Isoflavone ในถั่วเหลืองที่มันทำมาเป็นเม็ดอันนั้นก็เป็นตัวเดียวที่ผมพอคิดได้นะส่วนบางคนก็ไปทดลองตัวอื่นแต่ตัวอื่นไม่ค่อยได้ผลเท่าไรนะหูดับกินสเตียรอยด์2 อาทิตย์แล้วสิวหนองขึ้นเต็มหน้าหมอบอกให้ทนหยุดกินก็หายใช่ครับอืมกล้ามเนื้ออ่อนแรง MG ถือว่าเป็นโรคร้ายแรงไหมครับร้ายแรงครับ อย่างที่เมื่อกี้ตอบคนอีกคนหนึ่งที่เป็น MG ไปแล้วนะครับว่าโรค MG เนี่ยมันจะต้องบอกว่าเป็นโรคประจำตัวเสมอนะแล้วก็ต้องตรวจติดตามอาการไม่ใช่ว่าเฮ้ยอาการสงบแล้วไม่ทำอะไรอีกเลยอันนี้ไม่ได้นะครับต้องดูเรื่อยๆนะเป็นนิ่วที่ไต 0.7 เซนทำยังไงให้มันหลุดออกมานอกจากทานน้ำเยอะๆเพื่อขับออกมาก็จะมียากลุ่มAlpha Blocker นะครับที่เราต้องกินนะตัวนี้ไปถามหมอนะครับอืม เช่นยากลุ่ม Doxazosin พวกเนี้ย Prazosin พวกเนี้ยนะครับหมอเขาจะเป็นคนจ่ายให้ก็ไปปรึกษาเขาแล้วกันนะครับผลเลือด INR ผลเลือดโรงพยาบาลแรก 1.5โรงพยาบาล2 3.7ต้องเชื่อโรงพยาบาลไหนครับให้ตรวจที่โรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งแค่โรงพยาบาลเดียวอย่าไปมาๆเพราะว่าเครื่องมันไม่เหมือนกันครับแล้วคุณเชื่ออะไรไม่ได้เลยคุณต้องเชื่อที่ใดที่หนึ่งนะครับถ้าคุณตรวจโรงพยาบาลแรกได้1.5
แล้วปรับยาคุณก็ต้องตรวจลงมาที่1ซ้ำไม่ใช่ว่าตรวจลงมาที่1ได้1.5ปรับยาแล้วไปตรวจลงมาที่2ไม่ได้นะครับเพราะเครื่องแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันเลยนะครับเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หายขาดได้หรือเปล่าหายขาดได้ครับอืมก็ถ้าเกิดคุณหมดประจำเดือนไปแล้วอะมันก็จะหายขาดนะมะเร็งหายเกิน5ปีไม่เป็นโรคประจำตัวไหมครับไม่ใช่ครับถือว่าเป็นโรคประจำตัวอยู่ดีนะเราก็ต้องบอกว่าเราเคยเป็นมะเร็งอะไรสักอย่างตอนนี้ผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วตรวจติดตามอาการมา5ปีแล้วมันไม่เป็นแล้วอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้นะเช่นบางคนบอกเป็นมะเร็งปอดตัดมันออกไปแล้วติดตามมา5ปีไม่มีกลับมาอีกเลยอย่างเงี้ยนะก็บอกไปอย่างงี้ตรงๆได้โรคประจำตัวเนี่ยมันต้องมีคำพ่วงท้ายมาเช่นเราเป็นโรคนี้รักษาด้วยวิธีนี้แล้วมันหายมานานเท่าไรตรวจติดตามเมื่อไหร่ถ้าเราบอกได้ครบๆแบบเนี้ยอันนี้ถือว่าดีที่สุดนะครับปวดจุกเหนือสะดือเวลาท้องว่างแล้วไปซี่โครงด้านขวาอาการของอะไรอืก็อาจจะเป็นโรคกระเพาะอะไรสักอย่างก็ได้เนาะก็ลองไปตรวจดูนะครับ ขอบคุณคุณโอ้นะครับที่สนับสนุนมานี่ให้ลูกโป่งเนาะทานยาจิตเวชทุกวันไปตลอดอันตรายไหมถ้าไม่กินอันตรายกว่านะครับคุณต้องเลือกทางแล้วกันเนาะโดยทั่วไปถ้าหมอเขาแนะนำให้คุณทำอะไรทำเสียแน่นอนทุกอย่างมีผลข้างเคียงแต่ถ้ามันคุ้มค่ากับการทำก็ควรจะต้องทำเนาะให้เวชศาสตร์ฟื้นฟูท่านหนึ่งบอกว่าเครื่อง transcranial pulse stimulation ช่วยเรื่องอัลไซเมอร์ได้จริงตามนั้นหรือเปล่าอ่ามันมีทั้งจริงและไม่จริง มันใช้แล้วความจำแล้วก็อารมณ์บางคนจะดีขึ้นมาในช่วงเวลาเท่านั้นแหละแต่มัน short lived มากๆคือมันอยู่แค่แบบ24ชั่วโมงแล้วก็หายไปนะบางคนก็บอกทำบ่อยๆก็ถ้าเกิดว่าประกันเขาจ่ายให้คุณทำบ่อยๆหรือคุณมีเงินเยอะบ่อยๆแล้วลองทำดูสักเดือน2เดือนติดต่อกันเนี่ยแล้วอาการดีขึ้นก็ดีครับทำไปตลอดชีวิตได้นะครับแม่ใช้ Prolia ทำฟันหมอไม่แนะนำให้ใช้ Trilepantide จะทำให้ฟันช่วงใกล้ฉีด Prolia เข็มถัดไปเพราะยาออกฤทธิ์น้อยลงโอกาส ONG วิธีนี้ใช้ได้หรือเปล่าแปลว่าอะไรหมอไม่แนะนำให้ใช้ Teripathide แต่ให้ทำฟันช่วงใกล้ฉีดโปรลีเข็มถัดไปเพราะยาจะน้อยลงโอกาสเกิด ONJ ลดลงได้ไหมครับได้ครับหมอพูดอะไรมาฟังเขานะสงสัยถามเขาสินะเนี่ยประหลาดนะมีหมอที่รักษาเราอยู่แล้วอะดูแลเราอยู่แล้วสงสัยก็ถามไปเลยจะได้จบเรื่องนะเข้าใจให้มันหมดทุกอย่างนะครับการเอามาถามผมข้างนอกเนี่ยเหมือนแบบพวกคุณขี้โกงเหลือเกินคือกะว่าผมจะต้องตอบแล้วมันต้องถูกเนาะใช่ไหมก็ถ้าผมตอบแล้วมันผิดอะ ไม่ได้อะใช่ไหมยาลดความดันยูนิเซียไม่รู้จักครับตอบไม่ได้นะโรคประจำตัวถ้าอาการสงบแล้วถือเป็นโรคประจำตัวใช่ครับถือว่าเป็นโรคประจำตัวเพราะมันจะมีผลต่อการตัดสินใจของหมอในการรักษานะครับอยากให้เล่าเกี่ยวกับ Stevens Johnson Syndrome เล่าไปแล้วครับเพราะบางครั้งเราอาจจะไม่เคยรับยาที่แพ้มาก่อนไม่มีทางระวังมันได้เลยนะครับ Stevens Johnson Syndrome ไม่มีทางระวังได้เลยสักนิดเดียวนะครับมันจะมีแค่ยาบางตัวเท่านั้นที่มีโอกาสเกิด Stevens Johnson Syndrome มากกว่าปกติเช่น Allopurinol โดยเฉพาะในคนไทยมันก็จะมีวิธีในการเจาะเลือดบางตัวดูซิว่าเรามีความเสี่ยงไหมแต่ผลเลือดนี้ก็ไม่100%ครับไม่ได้แปลว่าคุณเจาะมาแล้วผลเป็นลบให้ยา Allopurinol แล้วคุณไม่มีทางแพ้มันก็มีคนแพ้มาแล้วนะฮะแต่มันก็จะบอกโอกาสคุณว่าโอกาสคุณที่จะแพ้เนี่ยน้อยกว่านะครับงั้น Stevens Johnson Syndrome เคยเล่าไปแล้วไม่มีวิธีในการป้องกันยาที่ทำให้เกิดการแพ้บ่อยๆบางทีอาจจะต้องมีการตรวจนะครับ ปวดคอบ่าไหล่เรื้อรังเกิดจากขาดแมกนีเซียมไหมครับไม่ใช่ครับเกิดจากท่าทางที่คุณทำนี่แหละนะครับภูมิแพ้ขึ้นตาเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้จมูกไหมเกี่ยวครับแล้วก็เป็นโรคประจำตัวเสียด้วยมีอะไรติดคอเรอบ่อยใช่กรดไหลย้อนไหมครับอาจจะใช่ครับวิธีการรักษาเคยทำคลิปเรื่องกรดไหลย้อนไปแล้วให้ไปฟังในนั้นดูนะครับมะเร็งปอดลามไปที่สมองฉายแสงและสมองมีโอกาสหายไหมครับตอบเลยครับว่าไม่มีทางหายนะครับอันนี้ต้องเป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่ามะเร็งผมต้องพูดตรงๆนะอะไรที่มันไม่หายก็ต้องบอกว่ามันไม่หาย นะครับถ้ามันลามไปที่สมองแล้วเนี่ยคือมันเหลือแค่เวลาเท่านั้นแหละเมื่อไหร่มันจะกำเริบมาแล้วเมื่อไหร่จะเสียชีวิตเท่านั้นเองนะครับเราก็ต้องใช้เวลาช่วงนี้ให้มันมีความสุขมากที่สุดอยากจะทำอะไรก็ทำเสียตอนนี้นะครับอืมจะดีกว่าคนที่พยายามบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นอะไรหรอกรักษากันไปนะ
ไปลองสมุนไพรตัวนั้นตัวนี้คือมันจะทำให้คนคนเนี้ยเสียเวลาชีวิตมากกว่าที่มันควรจะเป็นและบางครั้งนะถึงเวลาช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วยังไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะมันจะรู้สึกตายทรมานมากเลยนะผมก็เลยไม่เคยเป็นความคิดอยู่ในหัวเลยที่จะบอกคนไข้ว่าคุณจะอยู่ได้อีกนานแต่ผมจะบอกว่าใช้เวลาทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยให้คุ้มค่าอย่าไปมองที่ว่าเมื่อไหร่ชีวิตคุณจะจบแต่ต้องมองว่าชีวิตคุณที่เหลืออยู่เนี่ยมันจะทำให้มีประโยชน์สูงที่สุดมีความสุขมากที่สุดทำยังไงนะแล้วเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้นะครับแพ้ครีมทากินสเตียรอยด์ตามแพทย์สั่งอันตรายไหมครับอันตรายครับแต่ต้องทำตามครับ อยากให้ผมพูดเรื่องคุณอ๋อมพูดไปแล้วครับเพิ่งทำคลิปไปเองเมื่อ2 วันคือผมเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ที่ทำคลิปของคุณอ๋อมเร็วที่สุดถ้าไม่นับสำนักข่าวในทางการแพทย์นะคุณไปดูเลยตั้งแต่มีข่าวคุณอ๋อมขึ้นมาภายในรู้สึกเวลาประมาณไม่ถึงไม่ถึง2 ชั่วโมงอะผมโพสต์คลิปไปแล้วอะข่าวออกมาปุ๊บผมเห็นปั๊บก็ทำคลิปเดี๋ยวนั้นเลยโพสต์ออกมาทันทีนะครับ และบอกด้วยซ้ำไปนะครับว่าไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนโควิดเหมือนที่อาจารย์บางคนพูดนะครับเสียงในหูที่เกี่ยวข้องกับความถี่สูงเป็นหลังจากโควิดโอกาสหายมีหรือเปล่ารักษามาปีกว่าถ้าปีกว่าบอกเลยครับว่าไม่หายนะฮะอะไรที่มันเป็นมาเป็นเดือนแล้วมักจะไม่หายต้องอยู่คู่กับมันไปนะครับก็อาจจะไปใช้คลื่น white noise ในการที่จะทำให้เสียงพวกนี้มันเบาลงเวย์โปรตีนผสมข้าวโอ๊ตเป็นเวลานานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะทานได้ ผู้หญิงคนหนึ่งท้องเสียแล้วต้องตัดมือตัดเท้าทิ้งเคยทำคลิปไปแล้วครับมันเคยมีคนแบบนี้นะครับเคยมีนี่กรณีนี้มันนานแล้วนี่ใช่ไหมคุณต้องกลับไปค้นหาเอาเองนะว่าคลิปไหนนะครับเพราะว่าผมทำคลิปไว้เยอะแยะมากมันมีคนคนหนึ่งที่ท้องเสียแล้วโดนตัดมือตัดเท้านะเพราะว่าใช้ยาที่เพิ่มความดันโลหิตแต่มันจำเป็นจะต้องตัดนะครับเพราะว่าไอตัวยาที่เขาให้เนี่ยถ้าเขาไม่ให้ผู้หญิงก็จะตายตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ไขมันพอกตับใช้เวลานานแค่ไหนเมื่อปรับพฤติกรรมลดลงเป็นปกตินอกจากนี้มียารักษาให้มันลดลงไหมลดไม่ลงจริงๆไม่มียาโดยตรงครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีไขมันในร่างกายสูงไม่ว่าจะเป็น LDL หรือไตรกลีเซอไรด์เนี่ยก็ต้องใช้ยาให้มันลดลงมาเป็นปกติถ้าคุณเป็นคนอ้วนเราจะไม่นับเวลาที่เริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับเราจะนับเวลาตั้งแต่คุณน้ำหนักปกตินะเช่นสมมุติคุณหนัก100เป้าหมายของคุณคือหนัก50อย่างเงี้ยก็คุณลด50กิโลขึ้นมาได้เนี่ยลดเมื่อไหร่อะ ใช้เวลากี่ปีกว่ามันจะลดลงมานะครับโอ้ฉันปรับพฤติกรรมตั้งแต่วันนี้ผ่านไปอีกสักเดือน2เดือนไขมันในตับจะหายไปไหมก็บอกเลยครับว่าไม่หายแต่ผ่านไป3ปีโอ้น้ำหนักจาก100โลเหลือ50โลแล้วผ่านไป3ปีเรานับวันนั้นวันที่1ครับผ่านจากนั้นไปอะอีกสักประมาณ2เดือน2เดือนอะเรื่องของไขมันในตับคุณมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับอืม ดังนั้นเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องดูด้วยว่ามีน้ำหนักผิดปกติไหมมีเบาหวานไหมมีความดันไขมันไหมไอ้พวกนี้ถือเป็นโรคประจำตัวนะต้องรักษาไขมันพอกตับก็ถือเป็นโรคประจำตัวเหมือนกันนะครับก็ต้องใช้ยาในการรักษาดูแลตัวเองในการทำให้มันหายไปได้นะครับอืม เคยเป็นภูมิแพ้ต้องทานยาเพราะหายใจลำบากเป็นมา5ปีแล้วอ่านเจอว่ายังต้นไม้ฟอกอากาศจะทำให้อากาศดีขึ้นปลูกไว้ทั้งบ้านนอกบ้านแล้วค่อยๆหายอาการแพ้อันนี้ไม่น่าใช่นะไม่เกี่ยวอะไรกันเลยด้วยซ้ำไปนะครับพาหาไวรัสตับอักเสบทำยังไงถึงจะหายตอบเลยครับว่าไม่มีทางนะครับมันไม่มีทางหายนะครับตัวนี้ มีวิธีในการรับมือกับความเบื่อที่ต้องทำอะไรซ้ำๆเพื่อให้เกิดความชำนาญไหมครับก็ไปทำอย่างอื่นขั้นเวลาเรื่อยๆครับมันจะทำให้เราลดอาการเบื่อได้นะเวียนหัวมา2 เดือนเริ่มกินยาละลายเลือดหากติดบุหรี่เวียนหัวเกิดจากสาเหตุใดได้บ้างก็การหยุดหายใจในขณะหลับที่ไม่เคยไปตรวจเนี่ยเกิดได้นะครับแล้วก็การที่ไม่ออกกำลังกายก็ได้คนที่เป็นมะเร็งสักอย่างซ่อนอยู่ในร่างกายก็ได้คนที่มีประจำเดือนเยอะจนกระทั่งซีดก็ได้เหมือนกันดังนั้นต้องไปตรวจก่อนว่าคุณมีอะไรซ่อนอยู่ในร่างกายไหมนะครับ
อืมขอบคุณคุณออร่านะครับที่ชมมานะครับ Atorvastatin กับ Pravastatin ต่างกันอย่างไรกินแทนกันได้ไหมครับไม่ได้ครับ Atorvastatin ฤทธิ์มันรุนแรงกว่า Pravastatin เยอะมากดังนั้นถ้าเกิดคุณกินปริมาณเท่ากัน Pravastatin อาจจะไม่ได้ผลอะไรเลยก็ได้นะครับกระดูกพรุนอายุ 44 ปีตรง lumbar spine ใน left femoral นี้จะเกี่ยวเพราะล้มเมื่อ2ปีก่อนหรือการกินไม่เกี่ยวกับการล้มอะครับไม่เกี่ยวกับการกินด้วยยกเว้นถ้าเกิดว่าคุณมีปริมาณแคลเซียมกับปริมาณของวิตามินดีที่ต่ำนะครับอันนั้นเกี่ยวนะครับ แต่นอกเหนือจากนั้นก็อย่างตัวอย่างเช่นกินสเตียรอยด์มานานๆในยกระดูกพรุนกินยากดภูมินานๆกระดูกพรุนไม่เคยออกกำลังกายเลยอย่างเงี้ยก็มีปัญหานะครับดังนั้นเรื่องเนี้ยต้องไปปรึกษาหมอที่เขาดูแลรักษาคุณนะครับการที่คุณเป็นกระดูกพรุนแล้วจะมาหาอาหารเสริมต่างๆจะกินจะออกกำลังกายให้มันหายพรุนเนี่ยทำไม่ได้นะอืมเพราะมันเป็นการเสียใจในวันที่สายไปแล้วพวกเนี้ยต้องเริ่มกระบวนการรักษาอาจจะต้องใช้ยาที่เพิ่มมวลกระดูกนะครับอาจจะเป็นยากินก็ได้ยาฉีดก็แล้วแต่ หมอที่เขาดูจะพิจารณาว่าใช้ยาตัวไหนแล้วมันจะเหมาะสมกับกรณีของคุณนะครับแต่การจะมาดูแลตัวเองในช่วงเนี้ยไม่ทันแล้วนะแต่ถามว่าต้องดูแลตัวเองมันมีประโยชน์ไหมในการดูแลตัวเองมีครับมันจะช่วยทำให้กระดูกมันแข็งแรงเร็วขึ้นนะครับเหมือนกับกรณีของไขมันพอกตับของคุณเมื่อกี้นะการดูแลตัวเองถามว่าสมควรทำไหมก็สมควรนะครับจะใช้ยาอย่างเดียวมันอาจจะไม่ได้ผลแล้วที่สำคัญคือถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว